สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างนะต่างแดนนะคะเราลองชุดเวทชุดนะคะเวทชุดเนี่ยเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวกันนะคะเที่ยวทะเลเพราะว่าอากาศno เพราะว่าเราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะทะเลมันหนาวเราเลยต้องใส่ชุดอย่างเงี้ยค่ะถึงจะได้อุ่นใส่เมืองไทยก็กันแดดได้ดีค่ะแต่ร้อนมากแต่อันใส่อย่างเงี้ยมันร้อนนะคะเนี่ยร้อนของแม่ก็มีตัวหนึ่งค่ะไม่รู้จะใส่ได้ไหมเผื่อครับตูด อันนี้แมทธิวนะคะโอ้โหหล่อจังเลย Look very grow up now มาฟิลว้าวอันต้องใส่กันนะคะเพราะว่าป้องกันความหนาว Result. Yay! So you can wear a t-shirt there, or you wear a long sleeve one. You can put it through first. That'll take all the extra room up right. ต้องใส่อย่างนี้ค่ะ Stand over there, Matthew. Stand over there for me. Why is it walk properly? Yeah, that one for Matthew. That's it. All done. อันนี้ของแม่นะคะ Somebody trying to squeeze into the. เรียบร้อยแล้ว Stop it. Just about managed it. The rolls are fat. We're hanging over the edge at one point. Stop now. Press again. Stop now, Right, Daddy. it's just recording. Stop.